ำการนี่ก็ซื้อหมูกระทะมาเลยค่ะให้มาเกรียมๆเลยค่ะกำลังเลยที่เลยจ้ะแซ่บๆเลยจ้ะ
ความหอมของงาราคาจากข้างหลังเป็นล้านวิวดีฝนตกมันโอ้อากาศที่ดีแค่หัวดาวดื่มด่ำบรรยากาศของอาจจะพบกันชมกันตัวอย่างร้อนสุดเลยเห็นไหมคะวิวข้างหลังวิวดีมากค่ะก็ดีค่ะอร่อยหวานเยอะเลยโอ้ร้อนผักเปื่อย
มอะควันเป็นตัวๆเลยอืมอุ้ยอืมของชิ้นสุดท้ายใช่ร้อนมากอืมอืมขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะกับช่องสมแถวชาแนล